ไปลูกไปพายุเข้าหนูมอมแมมหมดเลยเนาะมาไปกินข้าวกันโอ้ข้าวจีสภาพแบบเละเลยครับไม่รู้ไปหลบฝนตรงไหนแต่ว่าขี้โคลนเต็มตัวเลยขี้โคลนเต็มตัวเลยลูกสาวพ่อเนี่ยอันนี้ลูกมากินตรงนี้จะได้หลบคนมาขโมยชามข้าวหนูเอาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มาวันนี้มีข้าวอาหารเม็ดมีไข่ต้มเขาต้มไข่ให้ด้วย2 ใบเนาะแล้วก็มีน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนิดนึงกินซะลูกกินให้อร่อยราชินีแห่งพงไผ่นะครับดูสภาพดูไม่ได้เลยไม่รู้ไปหลบฝนที่ไหนขี้โคลนเต็มตัวจีบุญรักษานะลูกนะเดี๋ยวพ่อมาเก็บชามพ่อไปทำงานกัน